สวัสดีครับวันนี้ช่องทำไมพุทธจะใช้เวลาราว20นาทีเพื่อพาท่านผู้ชมไปพบกับคำตอบของคำถามอันยากเกินปัญญามนุษย์จะยังถึงและจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อของคุณไปตลอดกาลนั่นก็คือคำถามว่าเราเกิดมาทำไมก่อนอื่นผมขอแนะนำช่องทำไมพุทธช่องที่นำเสนอความคิดแบบพุทธด้วยหลักเหตุผลมาใช้เพื่อตอบปัญหาความสงสัยแก้ไขปัญหาสิ่งรอบตัวความเชื่อจนอาจไกลไปถึงการไขความลับจักรวาลเรามาเริ่มต้นกันส่วนตัวผมเชื่อว่ามีคนเป็นพันล้านคนบนโลกนี้ที่เกิดขึ้นมาแล้วจะต้องมีสักครั้งที่เกิดคำถามนี้และถามตัวเองว่าเราเกิดมาทำไมอะไรหนอสร้างเราขึ้นมาและเรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรคำถามมากมายเกิดขึ้นในหัวแต่ถึงอย่างไรก็ไม่อาจหาคำตอบได้เมื่อหาคำตอบไม่ได้มนุษย์ก็พยายามจะหาคำอธิบายให้กับตัวเองและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อเทพเจ้าพระเจ้าผีสางต่างๆมากมายสารพัดความเชื่อที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เพื่อจะตอบคำถามนี้ให้หัวใจตัวเองซึ่งแท้จริงแล้วคำตอบที่ได้ยินแม้จะมีมากมายก็ยังรู้สึกว่าคำตอบทั้งหมดนั้นมันไม่มีเหตุผลเอาเสียเลยเป็นเหตุผลที่เป็นวิทยาศาสตร์กระต่ายขาเดียวมีเหตุผลอยู่เท่าขนตาแต่มโนมาทั้งตัวดังนั้นคำถามมันจึงวนกลับมาที่จุดเดิมว่านี่เราจะไม่รู้เรื่องของตัวเองเลยเหรอทั้งที่มนุษย์มีวิทยาการสูงส่งมากมายแต่คำตอบง่ายๆในเรื่องของตัวเองกลับไม่มีเหมือนกับคนหมดสติที่จู่ๆตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกตัวว่าตนเองได้มาอยู่บนโลกใบนี้เสียแล้วคุณผู้ชมรู้สึกเช่นนี้เหมือนกันไหมแต่ผมจะบอกว่าพุทธมีคำตอบให้คุณและคุณจะหาเหตุผลได้ด้วยตัวเองโดยผมจะนำพาพวกคุณไปไขคำตอบนี้กันก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ค่อนข้างใช้สมองเยอะฟังแล้วคิดตามไม่ทันอาจจะมึนอาจจะต้องจดจ่อเพื่อไม่ให้หลุดโฟกัสไปเสียก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมันเปิดฟังซ้ำได้โดยเราจำเป็นจะต้องทำความสะอาดโต๊ะแห่งความรู้ความเข้าใจที่เคยมีมาให้เกลี้ยงไปก่อนทำให้ใจมันโล่งพอที่จะรับฟังเหตุผลแล้วนำไปคิดวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองเพราะว่าถ้าเรายังถือความคิดแบบเดิมมากเกินไปหากสิ่งเหล่านั้นทำให้เราหาคำตอบได้มันก็คงจะได้คำตอบไปนานแล้วเอาล่ะถึงเวลาเข้าห้องแลบกันแล้วทีนี้เราจะเริ่มต้นอย่างไรผมอยากตั้งต้นจากสิ่งที่หาได้รอบตัวนี่แหละเอาที่เห็นง่ายคิดง่ายก่อนตัวเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติสิ่งรอบตัวก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเช่นกันถ้าเราหาคำตอบสิ่งใดที่ง่ายกว่าในธรรมชาติได้อาจจะเป็นบันไดไต่ไปสู่สิ่งที่ยากกว่าได้ง่ายขึ้นเรียกได้ว่าจะใช้หลักในการสังเกตและเปรียบเทียบใช้เหตุใช้ผลใช้ตรรกะเป็นหลักให้ท่านคิดอย่างนี้ว่าดินหินน้ำทรายต้นไม้บ้านรถหรืออะไรก็ตามที่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติลองสังเกตดูว่ามีอะไรเป็นร่องรอยอยู่บ้างให้เราทำใจเป็นกลางๆไว้ก่อนทำใจสบายๆสอดสายตาไปรอบๆหันไปมองนอกหน้าต่างก็ได้แล้วคิดกันต่อไปถ้ายังไม่มีไอเดียอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างนั้นผมจะขอเติมคำใบ้เข้ามาช่วยสักหน่อยครั้งหนึ่งครูอาจารย์ท่านหนึ่งสั่งสอนผมว่าลองไปคิดพิจารณาดูให้ดีว่ามนุษย์เหล่านี้มักจะเชื่อว่าตนเกิดมาบนโลกใบนี้รู้ไปเสียหมดแต่จริงๆแล้วหากยกหินขึ้นมาก้อนหนึ่งหาที่มาของมันที่สุดของมันมีใครตอบได้ไหมมันมีที่มาและที่ไปอย่างไรวินาทีที่ผมฟังจบต้องบอกเลยว่ามึนตึ๊บนี่นะคำใบ้หลังจากนั้นก็ค่อยๆคิดดีๆผมพบแล้วเป็นคำใบ้ที่ลึกซึ้งมากจริงๆทีนี้เรามาสังเกตกันต่อสมมุติว่าเป็นต้นไม้แล้วกันเพราะหันไปทางไหนก็น่าจะมีให้เห็นอยู่แล้วก็ยังมีความคล้ายเราอยู่บ้างคือมีการเติบโตและมีชีวิตทีนี้เราลองสังเกตพฤติกรรมของธรรมชาติของต้นไม้เป็นอย่างไรจะพบว่าต้นไม้มีสภาพเกิดขึ้นมาแล้วตั้งดำรงอยู่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็เหี่ยวแห้งสลายไปเมื่อมันหายไปแล้วก็จะเกิดขึ้นมาอีกแล้วดำรงอยู่แล้วก็สลายไปอีกและจะวนไปอย่างนี้เป็นวัฏจักรอันไม่สิ้นสุดสรุปได้ว่าความเป็นไปของมันขึ้นอยู่กับอะไรสิ่งนั้นก็คือเหตุปัจจัยนั่นเองตราบใดเหตุปัจจัยเหมาะสมนั้นยังมีอยู่ย่อมก่อให้เกิดวัฏจักรที่หมุนเวียนไปอุปมาคล้ายกับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนเพราะไม่มีอะไรเกิดก่อนแต่หมุนวนเป็นวงกลมไม่ได้ขีดเป็นเส้นตรงที่จะเห็นจุดเริ่มจุดสิ้นสุดอย่างชัดเจน
การจะหาคำตอบแบบเป็นเส้นตรงจึงทำได้ยาก หรืออาจกล่าวได้ว่าทำไม่ได้เลยกลับถ้าเราคิดต่อไปอีกสุ่มหยิบหินมาสักก้อนหนึ่งเราลองสังเกตดูก็จะพบว่าหินก้อนนี้จะมีอายุมาแล้วกี่แสนล้านปีก็ตามสุดท้ายก็ไม่อาจทรงสภาพหินนี้ไปได้ตลอดกาลสุดท้ายย่อมสลายไปเป็นทรายเป็นฝุ่นผงเป็นดินและจากฝุ่นผงดินทรายทั้งหลายวันหนึ่งก็จะเริ่มสะสมก่อตัวบีบอัดกลับมาเป็นก้อนหินได้อีกครั้งเราจะเห็นวัฏจักรอันกักขังตราบใดยังมีเหตุปัจจัยอันเหมาะสมอยู่วัฏจักรของหินก็จะดำเนินหมุนเวียนไปอย่างนี้หาสิ้นสุดไม่ได้เราสังเกตได้ว่าความหมุนเวียนนั้นเกิดจากอะไรมันเกิดจากกฎที่ตายตัวเพราะไข่มีจึงฟักมาเป็นไก่ได้เมื่อไก่มีจึงจะออกไข่ได้เมื่อไข่มีจึงฟักมาเป็นไก่ได้เมื่อไก่มีจึงจะออกไข่ได้นี่คือลักษณะของวัฏจักรจากหินกลายเป็นดินทรายจากดินทรายกลับมาเป็นหินนี้จึงเข้าใจได้ไม่ยากเลยโดยธรรมชาติใช้กฎเกณฑ์รูปแบบนี้กับธาตุทั้งหลายในจักรวาลเราไปต่อน้ำเมื่อเกิดขึ้นที่ใดย่อมตั้งอยู่แล้วจะค่อยๆสลายตัวไปละเหยไปแห้งไปกลายเป็นไอกลายเป็นเมฆแล้วก็ตกลงสู่แผ่นดินกลับเป็นน้ำอีกเราจะเห็นวัฏจักรแห่งความเป็นไปอีกแล้วทีนี้ให้แต่ละท่านลองหาว่ามันมีธาตุอันไหนสสารอันไหนในจักรวาลที่กว้างใหญ่ที่เกิดขึ้นแล้วอยู่อย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลงไม่เสื่อมไม่สูญอยู่คงกระพันอย่างนั้นไปตลอดกาลเราลองหามาสักอย่างหนึ่งมีหรือไม่มีถ้าเรานึกถึงสะเก็ดดาวอะไรสักอันที่อยู่ไกลออกไปแสนล้านล้านล้านปีแสงจะมีก้อนไหนพ้นไปจากหลักการนี้ได้บ้างคิดว่าท่านผู้ชมคงเริ่มเห็นอะไรบ้างแล้วเราสังเกตได้ว่าความเป็นไปในสรรพสิ่งของจักรวาลย่อมมีเหตุปัจจัยเป็นตัวผลักดันและมีกฎเป็นตัวบังคับตัวควบคุมความเป็นไปของสิ่งต่างๆอุปมาเหมือนเราไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเหตุปัจจัยคือการแจ้งความของเราตัวเราเอกสารภาพถ่ายหลักฐานทั้งหมดคือเหตุปัจจัยที่จะนำไปแจ้งความเมื่อเอกสารหลักฐานปากคำต่างๆครบถ้วนถึงมือเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วที่เหลือก็ปล่อยได้เลยตำรวจจะมีหน้าที่ไปบังคับจับกุมผู้กระทำผิดนั้นนั่นคือตัวอย่างเหตุปัจจัยนำไปสู่สภาพบังคับที่เกิดจากกฎมีลักษณะอย่างไรดังนี้แล้วหากสภาพบังคับถูกรบกวนโดยเทพเจ้าจะเกิดอะไรขึ้นน้ำที่ควรจะไหลลงกลับไหลขึ้นหินแทนที่จะสลายตัวกลับทรงอยู่ในธรรมชาติสิ่งนี้มีอยู่จริงหรือไม่ท่านผู้ชมขอพิจารณาดูเพราะในชีวิตท่านผู้ชมจะสังเกตได้ทุกอย่างทุกวินาทีล้วนเป็นไปตามเหตุและผลทั้งหมดใช่หรือไม่ล่ะครับความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายในสรรพสิ่งย่อมเกิดขึ้นโดยมีสภาพบังคับให้เป็นไปเมื่อเหตุปัจจัยเกิดขึ้นพร้อมเมื่อใดแม้จะไม่มีใครมากำกับบังคับบัญชาไร้เจตนาของใครความเป็นไปนั้นก็ย่อมต้องเกิดขึ้นเพื่อบังคับสรรพสิ่งสภาพบังคับนี้ที่มีลักษณะแบบตายตัวถูกเรียกว่ากฎธรรมชาติน้ำเกิดขึ้นที่จุดหนึ่งเมื่อน้ำนั้นมีเหตุปัจจัยเข้ามาก็จะใช้กฎธรรมชาตินี้บังคับสามารถทำให้น้ำไหลไปอีกจุดหนึ่งได้หรือท่านผู้ชมท่านใดกล่าวว่าสามารถวัดพลังงานพระเจ้าหรือเห็นพระเจ้าที่กำลังผลักน้ำจากทางซ้ายไปทางขวาไหมหรือมีท่านใดบ้างกำลังเห็นเทพเจ้ากำลังเป่าน้ำให้ระเหยกลายเป็นไอหรือไม่สรุปก็คือธาตุสรรพสิ่งนั้นเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเป็นไปเองโดยธรรมชาติไม่มีผู้สร้างถ้าจะมีใครสร้างก็ธรรมชาตินั้นเป็นผู้สร้างไม่มีใครมากำหนดถ้าจะมีก็ธรรมชาตินั้นเป็นผู้กำหนดเราจะเห็นได้ว่ากฎธรรมชาตินี้ก็อาศัยเหตุปัจจัยต่างๆนั้นเกิดขึ้นและมีผลบีบบังคับให้สิ่งต่างๆเป็นไปโดยมีกฎธรรมชาติเป็นสิ่งรองรับยกตัวอย่างน้ำแข็งเมื่อโดนความร้อนย่อมละลายความร้อนย่อมเป็นเหตุปัจจัยก็ใช้กฎธรรมชาติในการเปลี่ยนแปลงสภาพเมื่อแปลงสภาพจากน้ำแข็งกลายเป็นน้ำแล้วเมื่อน้ำกำเนิดขึ้นที่จุดนั้นอาจจะมีความลาดเอียงน้ำนั้นก็เริ่มขยับตัวไหลไปในจุดที่มีความลาดเอียงนั้นการไหลไปในจุดลาดเอียงนั้นก็มีเหตุปัจจัยจากแรงโน้มถ่วง
เมื่อแรงโน้มถ่วงเป็นเหตุปัจจัยผลคือการบีบบังคับให้น้ำนั้นไหลไปซึ่งมันก็คือกฎธรรมชาติง่ายๆแค่นั้นเองดังนั้นหากเราตั้งน้ำแข็งไว้แบบเดิมหากเจอความร้อนเหมือนเดิมก็ย่อมต้องละลายแบบเดิมจึงเรียกสิ่งที่มีแพทเทิร์นตายตัวและเกิดซ้ำๆนี้ว่ากฎถ้าคุณผู้ชมสังเกตสิ่งที่เราพบว่ากฎธรรมชาติมีความตายตัวนิ่มมันคุ้นๆมันคืออะไรมันก็คือหลักวิทยาศาสตร์ยังไงครับที่คนเชื่อถือกันทั้งโลกเมื่อใดที่เราจัดสภาพแวดล้อมแบบเดิมผลการทดลองนั้นก็จะเหมือนเดิมมันคือหลักการเดียวกับพุทธแต่ต่างกันที่วิทยาศาสตร์เน้นไปวิจัยเพียงธาตุสี่และพลังงานเป็นหลักส่วนการวิจัยของพุทธมีการวิจัยทั้งธาตุสี่ทั้งพลังงานรวมไปถึงจิตและนามธรรมต่างๆซึ่งเรียกได้ว่าสามารถครอบคลุมจักรวาลใบนี้ได้ทั้งหมดซึ่งวิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังไปไม่ถึงก็เท่านั้นเองครับทีนี้ถ้าเราสังเกตสูตรคำนวณทางวิทยาศาสตร์ที่มันเป็นสมการที่ยอมรับกันผมบอกได้เลยว่าถ้ากฎนั้นไม่มีสมการก็จะไม่มีเพราะสูตรย่อมหมายถึงลักษณะเป็นแพทเทิร์นอย่างใดอย่างหนึ่งที่มีรูปแบบซ้ำๆตายตัวเมื่อสังเกตรูปแบบที่ซ้ำๆนั้นได้แล้วเขาจึงจะเอาสิ่งนั้นมาเขียนเป็นสมการดังนั้นสมการจึงเป็นคำอธิบายของกฎธรรมชาติที่มีความตายตัวนั่นเองการวางหมากกวนศึกต่างๆเราสามารถทำนายวางหมากไปล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำทั้งที่สิ่งนั้นยังไม่เกิดถามว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรครับก็เพราะว่าสิ่งที่วางหมากไปนั้นเรารู้ว่ามันจะเกิดผลชนะแพ้ได้ด้วยเหตุอะไรเมื่อเหตุครบตามที่เราวางแผนไว้แล้วผลยังไงก็เกิดขึ้นเพราะมีกฎตายตัวรองรับอยู่น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นมากแล้วใช่ไหมครับแต่หากว่ามีเทพเจ้าพระเจ้ามีตัวจริงพลังงานเทพเจ้าจะคอยรบกวนความเป็นไปของสรรพสิ่งอยู่ตลอดเวลาทำให้กฎธรรมชาติย่อมไม่เป็นกฎสุ่มไปมาขาดเดาไม่ได้ซึ่งความเป็นจริงของจักรวาลนี้เป็นเช่นนั้นหรือไม่ขอท่านผู้ชมลองพิจารณาดูมีสิ่งใดในจักรวาลนี้สักสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นโดยไร้เหตุตั้งอยู่โดยไร้เหตุเป็นไปโดยไร้เหตุและสลายไปโดยไร้เหตุมีหรือไม่มีเป็นไปได้หรือไม่ได้ที่จะพ้นออกจากหลักกฎธรรมชาตินี้ได้มีนี่ไงอานุภาพพระเจ้าเสียงของผู้ชมบางท่านดังขึ้นเราขอตอบด้วยความมั่นใจว่าไม่เป็นจริงครับวิทยาการด้านฟิสิกส์อะตอมนั้นยังเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งจะทดลองได้เพียงเสี้ยวขนตายังไม่อาจสรุปเหมาไปว่าทั้งตัวได้การจะสรุปว่าบางสิ่งเกิดขึ้นแบบสุ่มคาดเดาไม่ได้นั่นเพราะยังไม่สามารถร่วมเหตุปัจจัยทั้งหมดของอานุภาพพระเจ้าได้ขอท่านผู้ชมที่สนใจด้านวิทยาศาสตร์คอยติดตามข่าวไปเรื่อยๆเมื่อเขาพิสูจน์เหตุได้ครบถ้วนจะเข้าใจเองทีนี้ออกทะเลสักครู่เดียวเพื่อให้ท่านผู้ชมพิจารณาจิตวิทยานิดเดียวการกล่าวว่ามีใครสร้างหรือบันดาลสรรพสิ่งนั้นมันเป็นจิตวิทยาที่พยายามจับเหตุผลบางส่วนมาเชื่อมโยงเข้ากับความเชื่อพยายามทำให้ความเชื่อนั้นดูเหมือนมีเหตุผลเพื่อให้คนที่ยังหาคำตอบนี้ไม่ได้หลงทางหลงเชื่อโดยเอาความไม่เข้าใจนี้ชี้ไปที่พระเจ้าเทพเจ้าที่ผมกล่าวว่ามันเป็นจิตวิทยานั้นเพราะอะไรหากผมพูดใหม่ด้วยประโยคที่ว่าจริงๆไม่ใช่พระเจ้าเทพเจ้าเป็นคนสร้างและกำหนดสรรพสิ่งหากแต่เป็นมนุษย์ต่างดาวต่างหากขนลุกไหมครับความจำเป็นที่จะต้องเคารพบูชานั้นหายไปสิ้นไม่เหลืออยู่อีกเลยเผลอๆบางคนอาจจะมองเป็นอริกับมนุษย์เสียด้วยซ้ำกลัวมนุษย์ต่างดาวทำลายโลกท่านผู้ชมจะเห็นจิตวิทยาของการหลอกล่อไหมครับเขาหลอกล่อโจมตีไปที่จุดอ่อนนั่นแหละครับและถ้าท่านผู้ชมมีความสนใจเรื่องความเชื่อเรื่องผู้สร้างเทพเจ้าพระเจ้ามีจริงหรือไม่เรามีคลิปนำเสนอเรื่องใครกันที่ใหญ่กว่าพระเจ้าและพระเจ้าเทพเจ้ามีจริงหรือไม่ซึ่งจะเจาะลึกลงไปอีกหากท่านผู้ชมสนใจกดติดตามกดกระดิ่งได้เลยเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนและเข้าชมได้ก่อนใครผมย้อนกลับมาที่กฎอีกครั้งก็กฎนี้เองที่จัดระเบียบความเป็นไปของธาตุทั้งหมดในจักรวาลนี้ทำให้นึกถึงนักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเซอร์ไอแซคนิวตันที่พาโลกจมดิ่งสู่ความงมงายตามตัวเองไปด้วยหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องของเขาก็ติดตามได้ในคลิปอื่นๆต่อไปเช่นกันเอาละครับเราจะไปกันต่อ
เมื่อเราสังเกตได้แล้วว่า เมื่อเหตุปัจจัยเหมือนเดิม ผลก็จะเหมือนเดิม เพราะกฎธรรมชาติบังคับไว้ แม้จะรู้เช่นนี้แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อง่าย ลองโต้แย้งดูครับ หามาให้ได้ว่า อะไรหนอจะพ้นจากกฎธรรมชาติและเหตุปัจจัยนี้ไปได้ เมื่อนั้นแล้วเราจะพบว่าสิ่งที่กำหนดความเป็นไปสิ่งต่างๆก็อยู่ใกล้ตัวเรามากๆนี่เอง สิ่งที่ใกล้และสิ่งที่ไกลตัวกลับมีสิ่งที่เหมือนกัน จึงเป็นปริศนาธรรมว่า เวลาช่างจะปั้นพระพุทธรูป ท่านจึงปั้นให้มีพระเนตรเพ่งลงต่ำใกล้ๆเพราะธรรมะคือความเป็นไปของธรรมชาติเหล่านั้น จะใกล้หรือไกลก็คือสิ่งเดียวกัน เหมือนกันคล้ายๆกัน สามารถเปรียบเทียบกันได้ เพราะทั้งหมดล้วนอาศัยอยู่ในธรรมชาติเดียวกันทั้งหมด แต่สิ่งที่ใกล้ตัวนั้นกลับเห็นได้ง่าย รู้ได้ง่าย สัมผัสได้ง่ายกว่า และส่งผลกระทบกับเรามากกว่า เมื่อทราบแล้ว ย้อนกลับมาท่านผู้ชมตอบได้ชัดเจนหรือยังครับว่าธาตุทั้งหลาย ดิน หิน น้ำ ต้นไม้ เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อใคร และเกิดมาเพราะใครคำตอบก็คือธาตุทั้งหลาย สิ่งทั้งหลาย แท้จริงมันไม่ได้เกิดมาทำไม ไม่ได้เกิดมาเพื่อใคร เพราะใครอะไรทั้งสิ้น แค่เป็นการดำรงอยู่ของมัน โดยมีเหตุปัจจัยของกฎธรรมชาติบังคับอยู่เท่านั้น อันนี้เป็นความลึกซึ้งที่พุทธมีคำตอบให้ แต่ความเชื่ออื่นๆที่ใช้แต่หลักความเชื่อไม่อาจมี และเป็นไปไม่ได้ที่จะมี นั่นคือสิ่งที่เรามานำเสนอท่านผู้ชม และไม่มีใครสามารถฝืนกฎอันนี้ได้ด้วย ท่านจึงตั้งชื่อเรียกสิ่งนี้ว่า สัจธรรมความจริง คือมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เป็นกฎตายตัว มีแพทเทิร์นที่ตายตัว ทีนี้เราจะเริ่มประกอบร่างให้เข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้น เพื่อจะมาตอบคำถามว่าเราเกิดมาทำไม ดังนั้นเราจึงสมมุติง่ายๆก่อนในสิ่งที่เราเห็นชัดที่สุด เอาเฉพาะส่วนของร่างกาย หากพูดถึงเฉพาะร่างกายอันนี้ มันก็จะเหมือนกับหินดินทรายน้ำธาตุต่างๆที่เราคิดมาก่อนหน้า เพราะว่าร่างกายเราก็อาศัยเอาหินดินทรายน้ำธาตุต่างๆบนโลกอันนี้ล่ะมาสร้างเป็นตัวเราให้เราดื่มกินเข้าไป ดังนั้นถ้าเราถามว่าร่างกายนี้เกิดมาทำไมก็จะมีความหมายเดียวกับดินน้ำทรายต้นไม้นั่นเองที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติที่เป็นวัฏจักรอันไม่สิ้นสุดไม่ได้เกิดเพราะใครเพราะอะไรหรือเกิดมาทำไมถ้าเราจะพูดให้ลึกขึ้นไปอีกหากความหมายของคำว่าเรานั่นคือร่างกายและจิตใจทุกอย่างที่เราคิดมาจะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือทีเดียวนั่นเพราะหากมีสิ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณเข้าประกอบกับร่างกายแล้วธาตุทั้งหลายจึงมีความหมายขึ้นมาทันทีทีนี้เรามาดูธรรมชาติของจิตใจกันก่อนธรรมชาติของจิตใจมีความปรารถนาอยู่2 สิ่ง 1. ต้องการความสุข 2. ไม่ต้องการความทุกข์เมื่อ2 สิ่งนี้ประกอบรวมเข้ากับธาตุจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อจิตใจถูกจับมัดเข้ากับร่างกายอันนี้ย่อมเกิดความผันแปรเพราะร่างอันนี้สร้างโดยธาตุเมื่อความผันแปรเกิดขึ้นความเสื่อมในร่างกายย่อมเกิดขึ้นเมื่อนั้นใจก็จะได้รับรู้ความเสื่อมนั้นเกิดเป็นความรู้สึกทุกข์ขึ้นมาซึ่งเป็นสิ่งที่จิตใจนี้ไม่ต้องการจึงต้องออกหากระเสือกกระสนเพื่อให้ตนพ้นจากทุกข์นั้นไปได้ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเราทำงานพลังงานย่อมหมดไปตามมาด้วยความหิวร่างกายจะส่งต่อความหิวนั้นไปสู่จิตใจให้รู้สึกถึงความทุกข์จากความหิวทำให้ใจนี้ทนอยู่ไม่ได้จะต้องออกหาเพื่อกินเพื่อคลายความหิวนั้นนั่นจึงเป็นธรรมชาติที่ทารกเมื่อเกิดมาเขาจะหิวเมื่อเขาหิวใจที่ทุกข์เพราะหิวนั่นเองจะหาทางดิ้นรนเองโดยธรรมชาติเพื่อสลายความหิวนี้ออกไปเหตุนี้เด็กจึงกินนมได้เองโดยไม่ต้องมีใครสอนเพราะธรรมชาตินี้บังคับให้เป็นไปเองเมื่อจิตใจมีอยู่ที่ใดความประสงค์ก็มีอยู่ที่นั่นธรรมชาติของธาตุสสารทั้งหลายแต่เดิมไม่มีค่าความหมายอะไรกับใครทั้งสิ้นบัดนี้พลิกกลับเป็นมีความหมายอย่างยิ่งเพราะร่างกายอันประกอบด้วยจิตใจนั้นจำเป็นต้องเกื้อกูลด้วยธาตุเพราะร่างกายมีความเสื่อมต้องเอาธาตุภายนอกมาพยุงไว้ดังนั้นธาตุทั้งหลายจากไม่มีความหมายกลับกลายเป็นมีความหมายด้วยเหตุนี้จากน้ำไม่ได้มีไว้เพื่อใครเพื่ออะไรไม่มีชื่อไม่มีแท้แต่เมื่อคนสัตว์มีความต้องการน้ำนั้นจึงถูกยัดเยียดความหมายขึ้นว่าน้ำนี้เพื่อคนเพื่อสัตว์และถูกขนานนามว่าน้ำเช่นนี้เป็นต้น
ทีนี้วิเคราะห์เข้ามา เราจะเห็นว่าร่างกายอันสร้างมาจากธาตุนี้ทำให้ใจทุกข์ได้ แล้วร่างกายนี้ก็ยังทำให้ใจรู้สึกมีความสุขได้เช่นกัน ด้วยธรรมชาติของจิตใจนี้เองทำให้จิตใจมีการตอบสนองต่อสุขทุกข์ คือ หากจิตใจเห็นอะไรเป็นความสุขก็จะวิ่งใส่ แต่เมื่อไหร่เห็นเป็นความทุกข์ก็จะหน่ายหนี นี่เป็นธรรมชาติพื้นฐานของจิต ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย เพราะเป็นสิ่งที่เห็นประจักษ์อยู่ทุกเวลา ถ้าเราไปสังเกตดูคน เหตุอะไรล่ะที่แต่ละคนจำต้องดิ้นรนออกจากบ้าน ไปทำงาน ไปเรียน ไปทำมาหากิน เพราะมันอยู่เฉยๆไม่ได้ มันทุกข์จากร่างกายที่หิวโหย ต้องต่อสู้กับความเสื่อมถอยของร่างกาย จำต้องมีเงินทอง เพื่อไปหาข้าวของมาจุนเจือกิน ใช้กับร่างกาย ให้พอผลายพ้นจากทุกข์ไปได้วันหนึ่ง ส่วนความสุขสังเกตได้ง่ายๆว่า ที่ไหนมีความสุขคนก็จะวิ่งไล่ตามมัน พยายามจะคว้ามัน พยายามจะเป็นเจ้าของมัน จะไปออกันอยู่เหมือนเขาแจกของฟรี ครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆ ในโลกนี้มุมมองสุขทุกข์ของโลกมันมีสภาพเป็นอย่างไร ก็จะเห็นความจริงว่า ความทุกข์นั้นเป็นภาคบังคับของทุกชีวิตที่เกิดในโลก นั่งนอนเฉยๆก็ทุกข์ ไปก็ทุกข์ มาก็ทุกข์ ทำก็ทุกข์ ไม่ทำก็ทุกข์ ล้วนมีทุกข์น้อยใหญ่เจือปนอยู่ในการใช้ชีวิตแต่ละวัน ส่วนความสุขกว่าจะได้มา ก็เป็นสิ่งที่ได้มายาก ต้องใช้ปัญญา ใช้ความรู้ ความสามารถ ใช้ความเพียรพยายาม เมื่อได้มาแล้วก็ต้องเพียรรักษาเอาไว้ รักษาเอาไว้ก็ยากแสนยาก สุดท้ายผลลัพธ์คือต้องได้พลัดพรากจากสิ่งนั้นไปในที่สุด เราจะสังเกตพบว่าเมื่อเกิดมาแล้วนั้น สาระสำคัญของชีวิตที่เราทำอยู่ทุกวัน มันหนีออกจากสุขทุกข์ไม่ได้เลย และนี่จึงเป็นคำตอบว่าเราเกิดมาทำไม ท่านผู้ชมฟังแล้วทราบคำตอบแล้วหรือยังครับ เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ก็คือ เกิดมาเพื่อเติมเต็มความปรารถนาสองสิ่งให้บริบูรณ์คือ ปรารถนาสุขและปรารถนาพ้นทุกข์นั่นเอง มันคือธรรมชาติที่เขาบังคับใจเอาไว้ให้ต้องเป็นไป ตราบใดจิตใจยังไม่ได้ปรารถนาสองนี้ ใจก็จะกระเสือกกระสนตามหาดิ้นรนโดยอัตโนมัติ จนกว่าจะได้มา ถ้ายังไม่ได้อีกก็จะอยู่แบบสุขทุกๆนี้ไป กระเสือกกระสนไปเรื่อยๆไม่ได้มาก็จะดิ้นรนไม่จบสิ้น ธรรมชาติเขาบังคับไว้ให้เป็นไปเช่นนี้ ใช่หรือไม่ท่านผู้ชม สังเกตดูตัวท่านเองและทุกคนสัตว์บนโลกดูครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า โลกใบนี้สวยงามงอนดุจราชรถ อันบุคคลเขาเท่านั้นที่คล่องอยู่ ผู้มีปัญญาหาคล่องอยู่ไม่ ท่านหมายถึงอย่างไร ก็เพราะสุขทุกข์ที่มีอยู่ในโลกนั้น ไม่อาจเติมเต็มปรารถนาสองนี้ได้เต็มที่ไงครับ ไม่ว่าจะย้อนดูตัวเองดูคนอื่น เป็นไปได้ยากจริงๆ ยากจนเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเติมเต็มปรารถนาสองนี้ให้บริบูรณ์ได้ เพราะโลกนี้สุขได้มายากเสียไปง่ายเผลอๆจากสุขนั้นก็กลับกลายเป็นทุกข์ไปเสียอีก ส่วนทุกข์ได้มาง่ายแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการสักหน่อย ไม่ทำอะไรก็ทุกข์ทำอะไรก็ทุกข์ทำถูกก็ยังทุกข์ทำผิดก็ยิ่งทุกข์ดูแล้วมันน่าสิ้นหวังเหลือเกินสำหรับโลกใบนี้ ใช่หรือไม่ท่านผู้ชม ลองค้นดูความสุขทุกข์ของท่านผู้ชม และคนรอบข้างที่เคยเห็นมาสิครับ เป็นเช่นนี้ไหม แล้วทางที่จะเติมปรารถนาสองนั้นให้เต็มทำอย่างไร แน่นอนว่าธรรมชาติเขาเปิดทางเอาไว้ โดยต้องสร้างปัจจัยบางอย่างที่ต่างจากเดิม เพื่อเปลี่ยนจากกฎธรรมชาติข้อเดิมที่บีบบังคับเราให้ไปใช้กฎธรรมชาติข้ออื่นทดแทน เพื่อให้เราหลุดออกจากวัฏจักรที่บังคับเราอยู่ หากท่านผู้ชมลองคิดดู เมื่อปรารถนาสองนี้จิตใจได้รับแล้วก็อุปมาให้เห็นภาพได้ว่า จะเกิดความเสถียรในธรรมชาติของจิตขึ้น คือความทะยานอยากวิ่งไล่วิ่งหาจะสิ้นสุดลง นั่นเพราะสุขนี้ตนมีในใจแล้วเพียงพอแล้วเป็นสุขที่ไม่สลายหายไปได้มีอยู่ตลอดไป และทุกนั้นตนพ้นแล้วไม่ต้องพบเจออีก หรืออุปมาบุคคลปรารถนาจะเดินทางไปสวรรค์ เมื่อถึงแล้วเป้าหมายนั้นเติมเต็มแล้วเป็นไปตามต้องการแล้วการเดินทางนั้นก็ย่อมจบลง ผู้เติมเต็มปรารถนาสองแล้วความกระเสือกกระสนย่อมหมดไป
เหตุปัจจัยของจิตใจย่อมเปลี่ยนไปนำไปสู่ผลที่ต่างออกไปนั่นเอง เอาละครับ เรามาสรุปกัน การเกิดนี้เกิดมาเพื่ออะไร ตอบว่า เกิดมาเพื่อเติมปรารถนาสองนี้ให้ใจ เกิดมาเพื่อใคร ก็คือ เกิดมาเพื่อคุณเอง เพื่อสุขทุกข์ของคุณเอง เกิดมาด้วยประสงค์ของใคร ก็คือ เกิดมาด้วยประสงค์ของใจคุณเองเป็นหลัก ดังนั้นความเชื่อที่ว่าเกิดมาโดยผู้นั้นปั้นเสกเกิดมาเพื่อเป็นของเล่นของใคร เพื่อจะมาถูกลองใจ ท่านผู้ชมลองคิดเอาครับว่า มีความสมเหตุสมผลหรือไม่อย่างไร ท่านผู้ชมเองจึงจะเป็นผู้เข้าใจเองและตัดสินใจเอง การบูชาเทพยดาบางเอาแขนชี้ฟ้าสักการะขอพรยอมลำบากนั้นเป้าหมายจริงคือหวังว่าตนเองจะได้รับพรและใช้พรนั้นเองทำให้ตนเองเป็นสุขไม่ต้องมาทุกข์ยากแบบเวลานี้ทั้งที่สิ่งที่ต้องการนั้นไม่ใช่การสักการะขอพรแต่แท้จริงคือเราต้องการเติมเต็มปรารถนาสองสิ่งของเราต่างหากไม่ได้ไปไหนไกลเลยอยู่ที่ตัวเองเหมือนเดิมเพียงแต่กลับเอาเป้าหมายของตนไปผูกแขวนไว้กับสิ่งที่ตนไม่รู้ว่าดินแดนที่ว่ามีไหมไม่รู้เทพเจ้าเทวดาที่ว่านั้นมีไหมแต่ที่แน่นั้นสุดท้ายจะมีหรือไม่มีจะสักการะด้วยความยากหรือง่ายเพียงใดเป้าหมายแท้จริงก็คือการเติมเต็มปรารถนาสองสิ่งของตนเองที่อยู่ใกล้เพียงนี้ก็เท่านั้นเองขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านหากเข้าใจได้ประโยชน์ในการคิดแบบพุทธเช่นนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันได้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปสำหรับท่านใดมีข้อสงสัยใดสามารถคอมเมนต์กันด้วยความให้เกียรติสุภาพสำหรับวันนี้ช่องทำไมพุทธขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสวัสดีครับ